ทุกวันนี้ถ้าพูดถึงผลิตภัณฑ์แปรรูปทางการเกษตรก็จะมีให้เห็นกันอย่างมากมายตามท้องตลาดแต่ถ้ากำลังมองหาผลิตภัณฑ์แปรรูปจากกล้วยแล้วก็ขอแนะนำกล้วยเส้นปรุงรสของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนน้ำตกทรายขาวอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีซึ่งที่มาที่ไปจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญติดตามรับชมกันครับเนื่องจากว่าในชุมชนของเรานะคะมีการปลูกกล้วยกันมากพอปลูกกันมากกล้วยก็ราคาถูกนะคะก็มีสตรีในชุมชนคิดกันว่าทำอย่างไรกล้วยในชุมชนของเราที่มากเนี่ยทำอย่างไรให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะคะก็รวมกลุ่มกันประมาณ10 คนนะคะลงหุ้นกันคนละ100ลงหุ้นกันคนละ100เสร็จแล้วก็ได้ทำเป็นกล้วยฉาบหวานนะคะคือกล้วยตอนนั้นก็10 บาทนะคะก็เอามาทำเป็นกล้วยฉาบหวานนะคะกล้วยฉาบหวานเมื่อก่อนหั่นเป็นแว่นๆนะคะก็ขายห่อละ1 บาทนะคะก็พอขายก็รู้สึกว่ากล้วยที่ราคาถูกพอเรามาแปรรูปนะคะก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้นค่ะโดยเริ่มจากแกนนำกลุ่ม 6-10 คนไปศึกษาดูงานตามกลุ่มต่างๆแล้วนำมาประชุมกันแล้วได้ข้อสรุปว่าจะมีการจัดตั้งกลุ่มเกษตรกรแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรต่อมาได้จดทะเบียนเป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรน้ำตกทรายขาวก็เริ่มก่อตั้งกลุ่มตั้งแต่พ.ศ. 2531นะคะณปัจจุบันก็28 ปีค่ะเมื่อก่อนแรกๆก่อตั้งก็10 คนนะคะณปัจจุบันก็35ก็ปริมาณเพิ่มขึ้นค่ะก็แรกๆนะคะที่นี่เป็นที่ราชพัสดุนะคะก็ไม่มีการเช่าอะไรนะคะก็คือเป็นเรื่องของชาวบ้านก็ได้มาอยู่ฟรีๆนะคะก็ไม่ต้องจ่ายตังค์อะไรการก่อตั้งกลุ่มก็พอรวมกลุ่มกันได้นะคะจากความตั้งใจจริงของประธานแล้วก็ผู้ที่ร่วมกลุ่มกันแรกๆ10 คนนะคะหน่วยงานราชการเห็นว่ากลุ่มนี้นะคะก็มีความตั้งใจจริงเขามีความพยายามนะคะจากการที่ลงหุ้นครั้งแรกคนละ10 คนก็ 1,000 บาทนะคะก็มีความตั้งใจจริงก็มีหน่วยงานราชการเข้ามาช่วยเหลือนะคะแรกๆก็มีเกษตรนะคะแรกๆก็มีเกษตรแล้วก็พัฒนาชุมชนค่ะกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรน้ำตกทรายขาวอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีแห่งนี้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่15 มกราคม 2531โดยมีสมาชิกทั้งหมด20 คนโดยมีประธานกลุ่มคือนางเครือวรรณ สุวรรณรัตน์เป็นการรวมกลุ่มสตรีเกษตรทั้งชาวไทยพุทธและชาวไทยมุสลิมครับคือสินค้าของเรานะคะคือก็บอกว่ากล้วยนี่กล้วยคือมีอยู่ทั่วไปใช่ไหมคะคือกล้วยไม่ว่าจะปัตตานีคือทั่วประเทศก็จะมีกล้วยนะคะแต่ในทรายขาวของเรานะคะกล้วยลักษณะเด่นของกล้วยในชุมชนทรายขาวนะคะก็มีคือสมบูรณ์จากเทือกเขาสันกลาคีรีนะคะก็มีเนื้อหวานนะคะรสชาติหวานเนื้อเหลืองนะคะแล้วก็พอทอดแล้วมันจะกรอบอร่อยนะคะนี่คือเป็นเอกลักษณ์ของกล้วยในชุมชนทรายขาวของเราค่ะกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรน้ำตกทรายขาวอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีแห่งนี้ได้มีความคิดที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตทางการเกษตรในท้องถิ่นซึ่งก็ได้แก่กล้วยเป็นวัตถุดิบขึ้นชื่อของทางหมู่บ้านโดยการนำกล้วยมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายสร้างงานสร้างรายได้ให้กับครอบครัวและชุมชนโดยให้ชุมชนและสมาชิกในกลุ่มปลูกกล้วยเพื่อส่งขายให้กับกลุ่มครับเมื่อแรกๆเราก็ทำกล้วยฉาบหวานนะคะกล้วยฉาบหวานนี้พอเราทำไปนานๆคนกินก็เบื่อนะคะเด็กก็เบื่อจากการที่ตอนนั้นนะคะในปี46ตอนนั้นเขามีการแข่งขันนะคะเขามีการแข่งขันของอาหารประเภทรสสมุนไพรนะคะของดีเมืองปัตตานีนะคะกลุ่มก็ได้ส่งประกวดนะคะตอนนั้นเอากล้วยรสสมุนไพรไปประกวดนะคะปรากฏว่าได้ที่1นะคะระดับจังหวัดเราก็คิดว่าเราลองหาผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ๆนะคะก็ได้ดัดแปลงมาทำเป็นกล้วยเส้นปรุงรสนะคะก็มีรสสมุนไพรปาปริก้าต้มยำรสหวานฮาดำนะคะหลากหลาย กล้วยเส้นปรุงรสของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรน้ำตกทรายขาว
มีให้เลือกรับประทานกันหลายรสเลยครับไม่ว่าจะเป็นรสสมุนไพรรสปาปริก้ารสต้มยำรสหวานงาดำหรือรสเค็มครับ คือพอเราทำกล้วยแล้วนะคะเราคิดว่าวัตถุดิบในชุมชนของเราก็มีอีกหลายอย่างนะคะ คือในทรายขาวของเรานี้เป็นต้นทุนอยู่แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นส้มแขกทุเรียนตะลิงปริงนะคะอันนี้เราก็เอามาแปรรูปหมดเลยนะคะอยากให้รณรงค์ให้สมาชิกปลูกกันมากกว่านะคะคือใช้วัตถุดิบในชุมชนเพราะว่าในชุมชนทรายขาวของเรานะคะกล้วยนี่คือจะแปลกกว่าที่อื่นนะคะคือมีเนื้อเหลืองนะคะพอทำแล้วรสชาติหวานอร่อยนะคะอันนี้ก็คิดว่าเอาในชุมชนมากกว่าค่ะนอกเหนือจากกล้วยก็มันมีส้มแขกแล้วก็ตะลิงปิงสินค้าจากตามฤดูกาลก็ส่วนมากถ้าว่ามีผลไม้เราก็จะสามารถเมื่อก่อนเอาตะลิงปิงมาทำเป็นตะลิงปิงกวนนั้นแต่ว่าก็ขายไม่ได้บางคนไม่เคยกินเขากินไม่เป็นก็ตัดแช่อิ่มก็ขายได้เนาะแช่อิ่มขายได้โดยมีขั้นตอนในการผลิตนะครับโดยเริ่มจากการนำกล้วยมาปอกเปลือกและนำไปแช่ในน้ำที่สะอาดที่ผสมเกลือไว้แล้วนำกล้วยมาหั่นเป็นชิ้นบางๆแช่ลงในน้ำปูนที่ละลายเตรียมไว้และนำขึ้นมาตากให้แห้งพอหมาดๆแล้วนำมาทอดในกระทะที่เตรียมไว้ใช้น้ำมันที่สะอาดในการทอดจนกล้วยเป็นสีเหลืองทองแล้วยกขึ้นมาพักตั้งไว้ให้เย็นแล้วนำมาปรุงรสครับทำทุกอย่างอย่างเช่นปอกกล้วยหั่นกล้วยทอดกล้วยสไลด์วัวเทียมแล้วก็ทำส้มแขกอะไรทำทุกอย่างเลยมีคนมาสูงด้วยนี่ก็รับซื้อมาจากข้างนอกอันนี้มีเยอะแต่ช่วงนี้มันขาดหน่อยนอกจากนี้นะครับกล้วยปรุงรสของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรน้ำตกทรายขาวแห่งนี้ได้มีการส่งเข้าประกวดในงานอาหารดีเมืองตานีแล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศในงานประจำปี 2546 ในด้านประเภทเมนูอาหารเพื่อสุขภาพและได้รับรางวัลชนะเลิศกลุ่มแม่บ้านดีเด่นระดับประเทศประจำปี 2557 อีกด้วยครับก็มีหน่วยงานหลายหน่วยงานนะคะที่ไปออกพูดไม่ว่าเกษตรพัฒนาสบต.พาณิชย์พัฒนาสังคมสาธารณสุขหลายหน่วยงานนะคะที่หน่วยงานราชการเชิญไปออกบูธนะคะกลุ่มแม่บ้านนะคะกลุ่มอาชีพต่างๆนะคะนักเรียนนักศึกษาเพราะว่ากลุ่มอาชีพนี้เขาได้มาดูการคือกลุ่มใหม่อาจจะเป็นกลุ่มใหม่นะคะอยากจะดูเรื่องของอย.มปช.ฮาลาลนะคะว่าเขากลุ่มนี้เขาผ่านอย่างไรนะคะเขาต่อสู้กันมาอย่างไรถึงได้มาถึงขั้นนี้นะคะก็ถ้าใครแวะมาเที่ยวน้ำตกทรายขาวนะคะขอเชิญแวะมาที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรกรน้ำตกทรายขาวนะคะเรามีสินค้านอกจากกล้วยเส้นแล้วเราจะมีสินค้าตามฤดูกาลเช่นมีส้มแขกแช่อิ่มตะลิงปิงแช่อิ่มกล้วยตากกล้วยอบราคาก็ไม่แพงนะคะสามารถแวะมาได้ค่ะกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรน้ำตกทรายขาวแห่งนี้มีระบบโครงสร้างการบริหารจัดการกลุ่มที่ชัดเจนคณะกรรมการทุกคนมีความรู้มีความสามารถและการจัดการงานและกิจกรรมตามหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นที่ยอมรับขององค์กรต่างๆในท้องถิ่นจนเกิดการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว